สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ถนนอิสรภาพนะคะที่นี่เป็นย่านที่มีความคึกคักพอสมควรนะคะมีสตาร์บัคนะคะแล้วก็ถัดมานะคะเป็นเซเว่นค่ะถัดจากนั้นนะคะเป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT อิสรภาพทางออกที่1นะคะแล้วก็จะมีร้านหมูกระทะติดมันนะคะซึ่งออฟฟิศของเรานะคะจะอยู่ข้างด้านหลังนะคะตามกันมาเลยวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพามาชมค่ะในส่วนของออฟฟิศฝ่ายขายภายในโกดังสินค้านะคะตรงนี้ค่ะจะมีหน้าที่ในการทำการตอบแชทลูกค้ารับโทรศัพท์ลูกค้ารับออเดอร์ลูกค้าแล้วก็รวมถึงการรับสินค้าของลูกค้าด้วยค่ะโต๊ะนี้นะคะจะเป็นโต๊ะของฝ่ายขายในประเทศนะคะเดี๋ยวเราจะพามาชมโต๊ะถัดไปได้เลยค่ะส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของบัญชีขารับนะคะจะมีน้องคนสวยนั่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะส่วนมุมนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของโต๊ะฝ่ายขายต่างประเทศค่ะจะมีหน้าที่ในการรับออเดอร์ลูกค้าในส่วนของทางแอร์และทางเรือนะคะเดี๋ยวเราจะพามาชมอีกโต๊ะหนึ่งนะคะจะเป็นในส่วนของแอดมินฝ่ายขายภายในประเทศค่ะและเราจะพาไปชมในโซนถัดไปนะคะเชิญชมกันได้เลยค่ะที่นี่ทางสินค้าของ Advanced Auto Supply เราใช้ระบบจัดเก็บด้วยการยิงบาร์โค้ดข้อมูลในบาร์โค้ดเรามีการแจ้งชื่อรุ่นรหัสจำนวนและชั้นที่เราจัดเก็บสินค้าทุกอย่างมีระบบควบคุมเพื่อทำให้ค้นหาสินค้าได้รวดเร็วและมีความสะดวกในการรับสินค้าเข้าสต็อกครับหรือการจัดสินค้าออกไปเพื่อนำส่งลูกค้าครับขอบคุณครับที่นี่นะคะเป็นออฟฟิศหลักของเรานะคะเป็นโฮมออฟฟิศจะอยู่ด้านบนนะคะตามมาเลยออฟฟิศของเรานะคะจะประกอบไปด้วยแผนกส่งออกต่างประเทศนะคะอันนี้เป็นเซลล์คนสวยของเราจะดูแลเรื่องสินค้าส่งออกไปยังประเทศต่างๆโดยที่บริษัทเรานะคะจะส่งออกไปหลายทวีปทั่วโลกเลยค่ะเอเชียอเมริกาออสเตรเลียและตรงนี้นะคะจะเป็นแผนกบัญชีการเงินบัญชีภาษีถัดมานะคะจะเป็นเซลล์ต่างประเทศอีก2ท่านค่ะและตรงนี้นะคะเป็นห้องถ่ายรูปไว้สำหรับถ่ายสินค้าของบริษัทค่ะแล้วด้านนี้นะคะจะเป็นห้องประชุมขนาดเล็กนั่นเองทั้งหมดคือบริษัท Advanced Auto Supply จำกัดนะคะหวังว่าเราจะได้นำส่งสินค้าที่มีคุณภาพและบริการที่ดีให้กับลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกค่ะบ๊ายบายค่ะ